จะมีวิธีการเล่นค่ะและข้างหลังนี่นะคะจะเป็นหน้าปกบันนี่หรือแบบบิดจำที่น่ารักมากเลยค่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มเก็บกันเลยดีไหมคะเดี๋ยวหนูขออนุญาตเก็บก่อนนะคะอันนี้คือระหว่างรอพ่อไปเซตอัพเกมให้เราเปิดกระต่ายกันนิดหน่อยฮะใช่ไหมพ่อวาใช่กินเดี๋ยวกันแล้วโอ้โหอะไรกินคิ้วกันเลยเหรอคิดแจกเลยเหรอ2ตอนนี้หนูกำลังเล่นเกมอยู่โอเคค่ะโดยวิธีการคือเราต้องเสียบแครอทเข้าไปก่อนนะคะมาเริ่มเสียบแครอทกันเลยค่ะกระต่ายนนเก็บให้ทุกอันเลยนะคะค่ะช่วยกันเร็วอันนี้แบบมีเพลงด้วยนะคะมีเพลงน่ารักมากค่ะมีเพลงนะคะโอเคครบยังคะ ครบแล้วค่ะทำไมถึงเหลือแครอทอันนี้ก็เพราะว่าเขาเอามาแถมอ๋อโอเคงั้นตัวแถมไม่เก็บมาเด็กๆพร้อมยังพร้อมแล้วค่ะหมุนแป้งกันเลยหนูจะเริ่มแล้วนะหมุนแป้งก่อนว่าเธอได้กี่เอาวะหมุนป้าหมุนเร็วเดี๋ยวหนูหมุนให้2มาดึงเลยดึงดึงอึ๊บอีกอันหนึ่งดึงใส่ตะกร้าดิลูกอีกอันนึงจะก็ไม่ได้มาหนูไม่ได้ต่อไปตาเจ๊นะคะหนูได้1นะอุ้ยแพ้เอาใหม่เอาดึงก่อนเจ๊ดึงปึ๊บเจ๊ช่วยจับให้น้องดึงโอเคเจ๊1 อันเฮ้ยเจ๊ทีละอันโอ้โหดึงอันปึ๊บบ้าดึงเร็ววะดึงเร็วโอเคดึงเร็ววะหนูก่อนดิว้ามันนับกันใครได้เยอะมาเลยดึงต้องช่วยจับด้วยจับช่วยน้องจับดึงเลยพร้อมเหลืองวันนี้ของวานเยลโล่นะโอเคให้เจ๊ดึงก่อนวานดึงก่อนแม่ช่วยวานดึงวานดึงวานดึงเลยอีกนิดพยายามเข้าลูกดึงมันใกล้ๆมันถึงจะขึ้นหน้าเวลานั้นถ้าเกิดมันมาอยู่ใกล้ๆมันก็จะแดงตักอย่างนี้เลย
มนี้มันสนุกยังไง